สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้แดดสวยแสงสวยมากตอนเย็นๆปกติเวลาบ่าย3 ถึง 4 โมงเย็นเราจะดื่มกาแฟที่บ้านนะคะตามประเพณีฟิกแกะของคนสวีเดนส่วนวันนี้ชวนคุณสามีไปดื่มกาแฟนอกบ้านกันจ้าเรามาที่นี่ป่าทะเลสาบที่เรามาเก็บเห็ดประจำช่วงหน้าหนาวทะเลสาบจะเป็นน้ำแข็งนะคะเราสามารถเดินลงไปได้เลยค่ะเวลาเดินลงไปบนทะเลสาบน้ำแข็งแบบนี้นะทุกคนตื่นเต้นมากๆข้อควรระวังคือด้านล่างของหิมะที่เรามองเห็นสีขาวๆจะเป็นลานสเก็ตน้ำแข็งลื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นรองเท้าที่จะใส่เดินบนทะเลสาบน้ำแข็งแบบนี้จะต้องกันลื่นด้วยจ้าวันนี้ฤกษ์งามยามดีมาดื่มกาแฟนอกบ้านกันคลิปนี้จะพาชมบรรยากาศชิลๆพระอาทิตย์ตกดิน 4 โมงครึ่งค่ะโอ้โซอินตาออฟฟินWelcome. Du må pling-plong først. Okay. โมเมนต์10 minut. Går det bra? วันนี้แดดสวยแสงสวยมากเลยค่ะทุกคนเราอาจจะได้พาทุกคนไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินค่ะรอคุณสามีมารับนะคะทุกคนนู่นมาแล้วบรรยากาศดีมากสวยมากเลยค่ะเรามารอพระอาทิตย์ตกดิน 4 โมงครึ่งนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นจ้าผาน้ำแข็งอีกฝั่งเป็นทะเลสาบแข็งค่ะทุกคนสวยมากรอชมแสงพระอาทิตย์ตกดินสวยๆไปพร้อมกันนะคะ
ตรงนี้ไม่มีร่องรอยของคนตกปลาเลยค่ะทุกคนเขาจะไปตกปลาแล้วก็เล่นสกีกันที่ทะเลสาบที่มันใหญ่หน่อยนะคะตรงนี้จะเป็นแบบทะเลสาบเล็กๆที่เราเรียกว่าป่าเห็ดป่าทะเลสาบนั่นเองค่ะที่นี่คือป่าเห็ดของเราในช่วงหน้าหนาวนะคะวิวสวยมากแม่สวยมากอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบนะคะต้นสนและวิวทะเลสาบ
สวยไหมคะทุกคนหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบนะคะเป็นคลิปสั้นๆชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ชนบทสวีเดนค่ะก็จะเงียบสงบสวยงามแบบนี้ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันไว้ได้แล้วเดี๋ยวจะพามาชมอีกครั้งนะคะฤดูกาลหน้าหนาวที่สวีเดนยังมีอีกยาวนานมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ